วันนี้เราจะพามาชมเครื่องบินนะครับบินขึ้นบินลงที่สนามบินภูเก็ตนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้นำสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆมาให้รับชมกัน